เสียงขาวคืออะไรครับสวัสดีครับสายเธอจกปูนกันปะเสียงลมๆเหรอผมกลัวผมเป็นลมก่อนนะ เดี๋ยวเราพาหนีตำรวจให้แบบยับเลยอะจกปูนปะถามว่าเคยเล่นไหมอ่ะเคยเล่นครับเคยเล่นตั้งแต่ที่แบบเข้ามาแรกๆอ่ะคุณตำรวจครับมาจับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องจับผมแบบขับรถไล่ตามสิครับคือแบบไม่ใช่แบบว่าพิมพ์คอมมาแล้วส่งผมเข้าคุกไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบวันนี้ไม่เรียกโรลเพลย์นะครับคุณตำรวจ แต่ว่านานแล้วสมัยที่ยังแบบว่าไม่มีสตรีมแบบว่าขนาดนี้เขาสมบทบาทใช่